มาถึงเรื่องสุดท้ายของ8ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าจากบทชัยมงคลคาถาหรือบทสวดพาหุงกันแล้วนะคะ ทุกคาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถะหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวัตตุเตชยมังคลานิสมเด็จพระผู้มีพระภาคพระจอมมุนี ทรงชนะพรหมชื่อเท้าภกะผู้รัดดึงทิฏฐิคือความเห็นผิดไว้แนบแน่นโดยสำคัญผิดว่าตนบริสุทธิ์มีฤทธิ์รุ่งโรจน์ด้วยวิธีวางยาอันวิเศษคือเทศนายานและด้วยเดชของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่โคนต้นรังใหญ่ใกล้เมืองอุกกัตถากำลังตรวจดูด้วยพระสัพพัญญุตายานได้ทรงทราบว่าภกะพรหมตามพระสูตรหรือที่คนไทยมักเรียกว่าภกาพรหมนั้นนะคะกำลังคิดด้วยมิจฉาทิฏฐิว่าพรหมโลกนั้นเป็นที่ยั่งยืนมั่นคงไม่เจ็บไม่ตายไม่ทุกข์การได้เกิดเป็นพระพรหมนี้คือความพ้นทุกข์สูงสุดแล้วเพราะตัวภกาพรหมนั้นเมื่อตอนเกิดเป็นมนุษย์ได้บวชเป็นพระดาบทสร้างกุศลกรรมและรักษาฌานสมาบัติมาเป็นอย่างดีเมื่อสิ้นชีพแล้วก็ได้ไปอุบัติในพรหมโลกแล้วอยู่ในพรหมโลกยาวนานกว่า500กับเรียกว่านานจนจำไม่ได้เลยค่ะภกาพรหมจึงหลงคิดว่าพรหมนี้ไม่เกิดไม่ดับสุขกว่านี้ไม่มีแล้วเมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบวาระแห่งจิตของท้าวภกาพรหมจึงเสด็จหายจากโคนต้นรังไปปรากฏพระองค์ในพรหมโลกเมื่อภกาพรหมได้เห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาก็กราบทูลว่ามาเถิดท่านสหายท่านมาดีแล้วท่านสหายนานนักท่านสหายท่านจึงจะมาที่นี้เพราะสถานที่นี้เป็นสถานที่เที่ยงเป็นสถานที่ยั่งยืนเป็นสถานที่สืบเนื่องกันไปเป็นสถานที่ไม่มีการเคลื่อนเป็นธรรมดาเป็นสถานที่มั่นคงไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติก็แต่ว่าสถานที่อื่นที่ชื่อว่าเป็นที่ออกไปจากทุกข์ยิ่งกว่านี้ไม่มี เมื่อภกาพรหมทูลอย่างนี้แล้วพระพุทธเจ้าได้ตรัสกับภกาพรหมว่าภกพรหมผู้เจริญตกอยู่ในอำนาจของอวิชชาแล้วหนอท่านกล่าวว่าสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยงและได้พูดถึงธรรมที่สงบอย่างอื่นว่าเป็นธรรมเป็นที่ออกไปจากทุกข์อันยิ่งยวดไม่มีธรรมอื่นที่เป็นธรรมเป็นที่ออกไปจากทุกข์ยิ่งกว่าแต่ภกาพรหมก็กล่าวแย้งว่าข้าแต่พระโคดมพวกข้าพระองค์มี72คนล้วนได้ทำบุญมาแล้วมีอำนาจแผ่ไปล่วงความเกิดและความแก่ไปได้การเกิดเป็นพรหมนี้เป็นอันติมาชาติชาติสุดท้ายความสุขยิ่งกว่าพรหมนี้ไม่มีอีกแล้วครั้งนั้นพญามารที่แอบติดตามพระพุทธเจ้ามาด้วยก็เข้าสิงวาระจิตของพรหมบริวารผู้หนึ่งของภกาพรหมแล้วกล่าวกับพระพุทธเจ้าว่าดูก่อนท่านสมณะท่านอย่าได้ลุกลานเท้าภกาพรหมนี้เลยท่านผู้นี้เป็นผู้เป็นใหญ่ปกครองพรหมโลกและเป็นผู้สร้างโลกและสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้ลิขิตสรรพสิ่งทั้งหลายในพรหมโลกนี้หากผู้ใดเชื่อว่าสรรพสิ่งในโลกไม่เที่ยงแท้ตามหลักไตรลักษณ์จะตกไปในอบายภูมิท่านจงไปบอกสาวกท่านและสั่งสอนให้ทำตามในภกาพรหมเถิดพระพุทธองค์ก็ทรงทราบว่าพรหมบริวารผู้นั้นถูกจิตมารเข้าแทรกจึงตรัสโต้ตอบมารว่านี่แน่มารท่านอย่าเข้าใจว่าเราไม่รู้ว่าท่านแฝงอยู่เราไม่อยู่ในอำนาจของท่านดังเช่นผู้ที่ท่านครอบงำอยู่มารได้ฟังก็หนีไปส่วนท้าวภกาพรหมก็ยังมีมิจฉาทิฏฐิอยู่จึงคิดโอ้อวดฤทธานุภาพของตนเองว่ามีเหนือกว่าผู้ใดให้ประจักษ์แก่พระพุทธเจ้าและบรรดาพรหมทั้งหลายภกาพรหมก็ได้กล่าวท้าทายพระพุทธเจ้าว่าทุกสิ่งในโลกนี้เราย่อมรู้แจ้งจบสิ่งใดๆที่เราจับไม่พบไม่เห็นไม่รู้มิได้มีแม้สิ่งนั้นจะอยู่ในพื้นปฐพีหรือท้องทะเลเวหาดเราก็สามารถรู้เห็นไม่มีใครที่จะซ่อนเร้นให้ลี้ลับถึงกับเราจับไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าถ้าท่านยังยืนยันว่าท่านเป็นผู้อย่างรู้ยิ่งกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหมดท่านจงสำแดงฤทธิ์ให้ปรากฏโดยอันตรธานกายหายไปจากที่นี่ไปซุกซ่อนอยู่ในที่ซึ่งตถาคตไม่สามารถจะรู้เห็นได้เมื่อใดเมื่อนั้นตถาคตจึงจะยอมให้ว่า
ท่านเป็นสยมภูผู้ใหญ่ในบัดนี้ ท้าวพกาพรหมซึ่งหลงลำพองอยู่ ก็รับคำแล้วสำแดงอานุภาพกำบังกายหายไปจากที่นั่น แต่ไม่ว่าจะไปซุกซ่อนในที่ใด พระพุทธเจ้าก็ทรงทราบและตรัสบอกได้ เช่นพกาพรหมเนรมิตกายซ่อนเร้นอยู่ในพุ่มกัลปพฤกษ์แต่พระพุทธเจ้าก็มีพระสุรเสียงว่า ท่านไปซ่อนอยู่ในพุ่มเกสรดอกไม้นั้นหรือ พกาพรหมเนรมิตกายซ่อนเร้นอยู่ในเมล็ดทรายในท้องทะเลลึก แต่พระพุทธเจ้าก็มีพระสุรเสียงว่า ท่านไปซ่อนอยู่ในเมล็ดทรายนั้นหรือ แม้กระทั่งกลับมาซ่อนตัวในวิมานของตน พระพุทธเจ้าก็ทรงทราบอีก ในที่สุดพกาพรหมก็ไม่สามารถจะกำบังพระปัญญาญาณของพระพุทธเจ้าได้ จึงออกมาเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วทูลว่า ข้าแต่พระสมณะชาวโลกยกย่องท่านว่า เป็นนาถะที่พึ่งด้วยพึงใจ ถ้าพระองค์จะสามารถอันตรธานกายหายไป จนข้าพระองค์จะมองเห็นไม่ได้ นั่นแหละข้าพระองค์จึงจะนับถือว่าพระองค์คือสัพพัญญูผู้ควรเคารพบูชา ทันใดนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงฤทธิ์บ้าง โดยเสด็จหายลับไปกับสายตาพกาพรหมพยายามสอดส่องดูทั่วจักรวาลก็หาไม่พบ ได้ยินแต่พระสุรเสียงเท่านั้น แม้แต่พรหมองค์ใดก็ไม่สามารถมองเห็นพระพุทธเจ้าได้ พากันสงสัย ประหลาดใจ ตะลึงลาน เลื่อมใสในพระพุทธปาฏิหาริย์ของพระบรมศาสดา ในที่สุดพกาพรหมก็อัปยศหมดมานะ ยอมพ่ายแพ้แก่พระพุทธเจ้า จึงบอกว่าขอให้พระพุทธองค์ปรากฏกายเถิดข้ายอมแล้ว ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ปรากฏพระองค์กลับมาให้เห็นค่ะ ในอรรถกถาบอกว่า เรื่องราวที่พระพุทธเจ้าเดินจงกรมอยู่เหนือศีรษะของพกาพรหมไม่มีปรากฏนะคะ สันนิษฐานว่าเป็นการแต่งขึ้นใหม่ จากนั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมแก่พกาพรหมว่า ดูก่อนพรหมผู้เจริญเรานี้รู้อดีตของท่าน ก่อนนี้หนึ่งกับท่านเกิดเป็นดาบทอยู่แถบทะเลทรายที่กันดารท่านได้ช่วยเนรมิตน้ำให้แก่พ่อค้าเกวียน500 เล่มที่หลงทางทำให้เกิดกุศลกรรมนี้แก่ท่าน แล้วในชาติก่อนหน้านี้ท่านเป็นดาบทอาศัยอยู่ที่ชายป่ามีโจรลงมาจากเขาปล้นชาวบ้านแล้วจับชาวบ้านจำนวนมากขึ้นไปยังภูเขานั้นท่านก็แปลงกายเป็นพระราชาพร้อมกองทัพขับไล่โจรไปเพื่อช่วยชีวิตชาวบ้านไว้ได้นี่คือกุศลของท่านแล้วย้อนขึ้นไปอีกชาติท่านเกิดเป็นดาบทอยู่ริมฝั่งแม่น้ำชาวเรือได้ทิ้งเศษอาหารลงไปในน้ำทำให้พญานาคโมโหปรากฏกายพุ่งขึ้นมาจะทำลายเรือท่านจึงแปลงเป็นพญาครุฑเพื่อขับไล่พญานาคนั้นไปนี่คือกุศลของท่านดูก่อนพรหมผู้เจริญเรานี้รู้บุญกรรมของท่านดุจนอนฝันแล้วตื่นขึ้นพกาพรหมพอได้ฟังพระพุทธดีกาก็เกิดอัศจรรย์ใจเป็นล้นพ้นรู้สึกว่าพระสมณโคดมผู้นี้ทรงเป็นผู้รู้แจ้งโลกยิ่งกว่าผู้ใดทรงมีพระปัญญาเหนือสัตว์ทั้งปวงสมควรจักต้องเทิดทูนไว้ในตำแหน่งอันสูงสุดแล้วพระพุทธเจ้าได้แสดงความไม่เที่ยงต่อไปว่าดูก่อนพกาพรหมความจริงอายุของท่านนี้ไม่มากเลยอย่าสำคัญว่าอายุของท่านมากนักพระพุทธเจ้าเมื่อทรงแสดงธรรมเสร็จสิ้นในที่สุดแห่งสัจธรรมจิตของพกาพรหมและพระพรหมทั้งหลายก็พ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ยึดมั่นแล้วพระพุทธองค์ก็เสด็จกลับมายังพระเชตวันมหาวิหารค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของชัยชนะทั้ง8จากบทชัยมงคลคาถาหรือบทพาหุงสำหรับคลิปต่อไปเทพจะเล่าเรื่องราวอะไรต่อไปติดตามชมกันได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ